สบายดีสวัสดีทุกคนขอพบกับบาดงช่องจานงชาแนลวันนี้เรามากินตำแบบตำมั่วนะมีอย่างกับใส่บะเบือนะอืมเด็ดๆเลยทุกคนมาได้กินกันเด้อเทียบกันนี้ได้คำมาเบิ่งกับฝากได้คำมาเบิ่งกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาดงกันเด้อเทียบแรงขังอืมต้องจำปลาหมึกพูดอืมจะมีกุ้งมีปลาหมึกมีลูกชิ้นฮอทดอกแบบของเรือตู้เย็นนะบาดงเอาไปย่องมาเลยอืมอืมเหงื่อแตกทุกคนเลย อืมทำมาเด้อในวันซ้ำๆเลย
อืมอืมอืมครับแล้วโอ้โหถูกทำยังไงเลยลากกลับไปด้วยทำยังไงแหละมาทุกคนอืมแค่ทุกคนอืมแค่เคยอืมของเหลือตู้เย็นมีอย่างเอามาใส่ไปเลยมาลงมาเลยบดเยี่ยมมาอืมครับคือว่าตำมัวมันนี่เรื่อยๆด้วยนะครับมวยเลยเอาเอาเดี๋ยวทุกคนเนาะที่เวเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามมาน้องเนาะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเบิ่งว่าบาลงที่กินอย่างเนาะเจ้าขอโชคดีเด้อ